งช่องหยาดพิรุณทุกท่านนะคะหลายท่านอาจจะเห็นหยาดโพสต์ประกาศขายบ้านตกใจกันใหญ่เลยโอ้โหไดเรกตอนนี้คือขายทำไมบ้านพังหรือเปล่าเลิกกับแฟนหรือยังไงหรือว่าไม่มีเงินแล้วคือบอกเลยว่าทั้งหมดที่พูดมาถูกต้องทั้งหมดไม่ใช่ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวนิดนึงประมาณ8 วันเนาะมันยาวไปนิดนึงแล้วนะบ้านหลังที่อยากสร้างเนี่ยอยู่มาแล้ว1 ปีก็จะไม่ได้แยกชั้น1ชั้น2คือในคลิปนี้จะรวมแบบเห็นทุกซอกทุกมุมในบ้านนอกบ้านชั้น1ชั้น2ครบเลยดูให้จบนะคะแล้วก็บ้านหลังนี้ขาย 17.5 ล้านบาทคนซื้อคือไม่ต้องเอากระเป๋ามาก็ได้เข้ามาอยู่ได้เลยฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าในบ้าน 17.5 ล้านบาทเนี่ยอยากให้อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะสิริรวมคือที่ขายบ้านไม่ได้มีปัญหาแฮปปี้ดีทุกอย่างแค่ตอนนี้มันหลังใหญ่เกินไปเอาเป็นว่าห้องน้ำ5 ห้องอะทีมงานทุกคนก็คือติดแสงสีเสียงในเมืองซึ่งฉันก็ต้องตามเขาไปอยู่ข้างในแต่หลังเนี้ยซาลานสิริอะค่ะมันใกล้ทางด่วนมากเข้ากรุงเทพประมาณ30 นาทีประมาณนี้เดี๋ยวพาดูรอบๆบ้านก่อนเข้าไปในบ้านเลยว่ามีอะไรให้บ้างรถไม่ได้ให้นะสวนอันเนี้ยจัดไว้ให้เรียบร้อยนะคะมีทั้งสวนสวยงามก็คือดอกไม้ต่างๆนะคะแล้วก็พืชผักสวนครัวโต๊ะนี้ก็มีให้ไว้สำหรับหมูกระทะปาร์ตี้ก็ต้องหมูกระทะอยู่แล้วบ้านเปล่าเขาไม่ได้มีหลังคาให้นะแต่ว่าอยากติดหลังคาให้แล้วหลังคาทนน้ำทนสนิมติดให้เรียบร้อยทั้งโรงจอดรถแล้วก็ด้านหน้าบ้านตอนเย็นๆออกมานั่งปิ้งย่างตัวนี้คือแม่ฟินมากบรรยากาศเห็นพระอาทิตย์ตกและถนนเป็นถนนรองไม่ใช่ถนนหลักหมู่บ้านนี้มีบ้านแค่200 กว่าหลังจำนวนบ้านน้อยขับเฮากว้างถนนกว้างมากเหตุผลที่ซื้อโครงการนี้คือถนนกว้างมากคือประทับใจตั้งแต่ถนนทางเข้าหมู่บ้านอะคือโครงการมันเงียบมันสงบส่งของเอาอะไรมาเหงาระบบความปลอดภัยอยู่แล้ว24 ชั่วโมงทุก1 ชั่วโมงเขาจะต้องมาเดินมาติดเพื่อเป็นการเซตระบบของเขาแล้วก็กล้องวงจรปิดติดให้รอบตัวบ้านทั้งในและนอกบ้านสัญญาณการขโมยติดให้ทุกหน้าต่างประตูมาโต๊ะหมูกระทะมีให้นะคะห่วงจุ้ยน้ำพุตรงนี้ก็คือมีให้จัดเป็นส่วนญี่ปุ่นคือด้วยความที่บ้านหยาดแต่งสไตล์เป็นเจแปนดิโฮมี่โคซี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เราไม่ได้มีสไตล์อะไรชัดเจนแต่ว่ามันจะบวกความเป็นสแกนดิเนเวียนความยุโรปแล้วต้นไม้ที่บ้านนะคะคือจัดเต็มมากทั้งดอกไม้ที่สวยงามแล้วก็พืชผักสวนครัวต้นสนอันเนี้ยหลายคนถามว่าแล้วต้นสนมีประโยชน์อะไร1เป็นตาลปัดได้เลยเช่นยัตถาบริวหาปริปาบริสหไม่ใช่เนาะเพื่อความสวยงามสนมันก็เป็นพืชมงคลอย่างหนึ่งข้อดีของต้นสนคือมันไม่อะไรไม่ร่วงนะคะไม่มีใบให้ร่วงเลยคือข้อดีของหลังที่หยาดซื้อมันจะมีพื้นที่ดินที่อยู่รอบบ้านน่ะเยอะมากก็เลยสามารถเนี่ยปลูกพืชผักสวนครัวได้หมดเลยนะคะนึกว่ามาจากโครงการไม่ใช่ค่ะอันนี้ฉันปลูกเองเราปลูกให้กับคนใหม่ถูกต้องคือบางคนบอกว่าซื้อบ้านใหม่ย้ายเข้ากระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยไม่ค่ะของนี้ฉันมีอาหารให้ด้วยค่ะมาทดลองไปค่ะแล้วใส่ปุ๋ยเองทุกเย็นกะเพราโหระพานะคะใบชะพลูมีกระทั่งถั่วฝักยาวแล้วอย่านะเดินท่อให้รอบบ้านนะคะเป็นท่อที่แยกจากเครื่องกรองน้ำด้วยฉะนั้นน้ำที่คุณรดน้ำต้นไม้จะไม่ได้ผ่านเครื่องกรองมันจะไม่อะไรเปลืองไส้กรองนะคิดมาหมดแล้วค่ะคนฉลาดทำบ้านค่ะเพราะอยากจะทำอยู่เองหลังบ้านเอาดีๆนะใส่ส้มตำมีต้นมะละกอค่ะปลูกแล้วได้กินลูกหมดแล้วค่ะไม่เชื่อตามมาค่ะอันนี้คือพาเดินดูแบบรอบบ้านของจริงดูดิถั่วฝักยาวเก็บกินทุกวันถังน้ำดูความใหญ่โตแล้วเครื่องกรองน้ำก็คือจริงๆเขามีเครื่องกรองของโครงการไว้ให้อยู่แล้วแต่ว่าด้วยความเราไงน้ำมันต้องสะอาดแล้วก็กรองให้อีกชั้นหนึ่งอีกหลายคนบอกว่าอุ๊ยทำสวนมันจะเดินมันจะลำบากมันจะอะไรปูหินทางเดินไว้ให้หมดแล้วจ้าแต่ว่าหินพวกดินพวกอะไรเงี้ยคือนานๆทีก็ต้องเติมดินทีนึงเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ Hi AG Welcome to my house once again ครั้งที่เราเปิดเราเปิดทีละชั้นครั้งนี้พิเศษสุดๆเปิดทั้งชั้น1และชั้น2ไปพร้อมๆกันค่ะณจุดนี้คุณลูกค้าจะได้เห็นบ้านทั้ง2ชั้นไปพร้อมๆกันในส่วนของสัมมนาคุณนั้นมีให้กับคุณเยอะแยะมากมายในส่วนของด้านล่างของชั้น1ของตัวบ้านตามเข้ามาเลยค่ะเดินเข้ามาในบ้านนะคะเจอห้องแรกคือห้องลิฟวิ่งห้องรับแขกที่กว้างมากอยากติดทีวี85 นิ้วไว้ให้เป็นสมาร์ททีวี Netflix 85 นิ้วค่ะ85 นิ้วค่ะอันนี้85 นิ้วเป็นสมาร์ททีวีนะคะดู Netflix YouTube ทุกอย่างฉ่ำปอดมีนี่อันนี้ซาวบาร์ร้องคาราโอเกะดูหนังฟังเพลงคือกระหึ่มฉ่ำใจมีลำโพงตรงนี้ให้อีกด้านล่างก็เป็นปล่องไฟอันนี้เป็นระบบ LED ก็คือเปลี่ยนสีได้หลายสีตามมูดตามอารมณ์ตรงนี้ไม่ใช่ผนังเฉยๆนะคะแท
1 ปีเก็บอะไรคะผ้าม่านผนังตรงนี้คือเก็บของได้ทั้งหมดด้านบนอยากติดเป็นแอร์ฝังฝ้าให้ประมาณ 45,000 BTU ของ Samsung นะคะอันนี้ชอบมากเย็นแรงเย็นเร็วแล้วก็ประหยัดไฟส่วนมุมนี้ที่เราถ่ายกันตอนแรกๆก็จะเป็นมุมโซฟาอันนี้เป็นโซฟาของ SK Home คือนอนได้อันนี้คือหลับกับตรงเนี้ยไปหลายรอบแล้วฮะเอาจริงนะคือฉันน่ะเสียดายโซฟาตัวนี้มากคือฉันอยากเอาไปด้วยโซฟามัน3 เมตรอะแม่คือคอนโดที่ใหม่ที่ไปอยู่มันเล็กมากๆมันไม่สามารถเอาไปได้ก็เลยอันนี้คือให้แบบให้ไปเลยนะให้ฟรีวันไหนนะกลับบ้านมาเหนื่อยๆนะเปิดแอร์ปุ๊บนั่งปั๊บแก้วไวน์1 แก้วตรงนี้ปุ๊บจบแล้วมุมนี้คือมันโคซี่มันแบบมันโฮมมี่มากๆโต๊ะตัวนี้อ่ะย่อตามอันเนี้ยโต๊ะเนี้ยทำเองออกแบบเองสั่งทำเองขาไม้นี่เป็นไม้สักทองโต๊ะท็อปหินเนี่ยเป็นของ Prodigy นะคะเป็นหินเทอร์โซทำแยกมาขนาดประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง100 เซนติเมตรประมาณ1 เมตรนั่นแหละแล้วก็ใส่ขาตัวนี้อันนี้คือเล่นบอร์ดเกมมันมากถัดจากห้องลิฟวิ่งนะคะมุมนี้จริงๆเอาไว้เป็นมุม Instagram ก็คือเอาไว้ถ่ายรูปได้คือข้อดีของบ้านหลังเนี้ยคือเขามีประตูมีหน้าต่างให้เยอะแสงกลางวันเนี่ยมันจะเข้ามาเยอะเลยหยัดก็ทำบานเลื่อนตรงนี้ใหม่ให้มันดูมีความเป็นญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ใส่ม่านมันเป็นม่านกรองแสงนะคะแล้วม่านสีที่เลือกมันก็จะเป็นสีความเป็นเอิร์ธโทนเป็นผ้ากระสอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้บ้านเราดูโฮมมี่ดูโคซี่ขึ้นหรือว่าวันไหนรู้สึกว่าอากาศมันเย็นๆเราไม่อยากจะเปิดแอร์เปิดอะไรเราก็เปิดประตูได้แล้วก็นี่ติดมุ้งลวดไว้ให้หมดแล้วซุ้มโค้งด้านหลังเนี้ยคนถามเยอะมากมันไม่ได้ซื้อมันทำเอามันไม่มีขายฉันตอกกับมือตัวเองเลยเนี่ยเลย โฮมมีไหมคะ ไม่มีค่ะแต่เฟอร์นิเจอร์ด้านบนก็จะมี H&M Home นะคะมี IKEA แล้วก็จตุจักรส่วนตัวนี้ออกแบบเองนะคะแต่ว่าจริงๆก็ดูแบบตามพวก Pinterest แหละเนาะว่าอันไหนที่มันเหมาะกับบ้านเราอยากใช้เป็นโต๊ะไม้สักซึ่งเป็นไม้สักแท้แล้วก็เคลือบทาเป็นสีไม้สักธรรมชาติด้านหน้าก็จะเป็นเบนช์นะคะมานั่งส่วนตัวเก้าอี้ก็จะเป็นเก้าอี้แบบนี้นะคะด้านหลังเป็นหวายแล้วก็มีเก้าอี้สตูตรงนี้ให้อีก1 ตัวสำหรับใครที่อยากนั่งหัวโต๊ะถัดมาจากโต๊ะ dining นะคะโต๊ะทานอาหารก็จะเจอกับ pantry หรือว่าเคาน์เตอร์อันนี้เอาไว้เตรียมอาหารก็ได้สมมติว่าเราทำอาหารเสร็จมาจากครัวร้อนๆก็ตั้งตรงนี้เพื่อที่จะแบบว่าแจกจ่ายไปที่โต๊ะหรือว่าถ้าอยากจะชอบเอาไว้วางพวกเครื่องดื่มแพนทรีตรงนี้เป็นงานแฮนด์เมดก็คือทำจากเครื่องปั้นดินเผานะคะอันนี้สั่งจากราชบุรีส่วนท็อปหินตรงนี้เป็นของProdigy ความสวยและความเก๋ของหินเทอร์โซมันจะมีความเกล็ดคือถ้าเป็นหินคริสตัลไวท์มันก็อาจจะขาวสว่างจ้าเกินไปสำหรับมุมนี้อยากก็เลยใส่เป็นหินเทอร์โซดีกว่าอันนี้สวยแล้วก็ชอบมากๆด้านหลังอันนี้คือไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะคะเป็นของตกแต่งทั้งหมดประโยชน์คือเอาไว้ถ่ายรูปพวกจานชามอะไรพวกนี้คือใช้งานได้จริงซึ่งให้หมดนะไฟในบ้านเป็นระบบ LED นะคะสามารถปรับสีเปลี่ยนสีได้หลายสีมากจะชมพูจะน้ำเงินจะเขียวเพิ่มความเข้มความสว่างได้โซนชั้น1นะคือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบประตูบานเลื่อนเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่เปลืองพื้นที่ถ้าเป็นประตูเปิดปิดอย่างเงี้ยเกะกะวุ่นวายห้องครัวนะคะจัดเต็มมากกับเครื่องใช้ไฟฟ้าฟังก์ชันต่างๆบิวอินทั้งห้องนี้เลยนะคะเฟอร์นิเจอร์ของหยาดทั้งลอยตัวและบิวอินเป็นไม้จริงทั้งหมดนะคะหินตรงนี้ก็หินเทอร์โซเหมือนกันแต่ว่าคนละลายกับตรงเคาน์เตอร์ด้านนอกนะคะมีฮูดดูดควันนะคะเปิดด้วยระบบนี่เห็นไหมระบบทัชสกรีนเตาไฟฟ้านะคะก็มีให้เลย4 หัวเตาอบด้านล่างเนี้ยเป็นทั้งเตาอบแล้วก็ไมโครเวฟในเครื่องเดียวกันนะคะเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ก็น่าจะยกให้หมดเลยนะคะไม่เอาอะไรออกไปเลยซิงค์น้ำตรงนี้นะคะก็ของ Eve Kitchen เหมือนกันนะคะนี่ดึงก๊อกออกมาได้ล้างได้คืออยากเป็นคนที่ทำกับข้าวเสร็จต้องเก็บครัวแบบเก็บให้สะอาดเอี่ยมเหมือนใหม่ทุกครั้งครัวใช้ไป1 ปีแล้วยังสะอาดยังใหม่เหมือนเดิมเลยเครื่องชงกาแฟอันนี้อาจจะไม่ได้ให้เพราะว่าเป็นของคุณโบเครื่องล้างจานมี2 เครื่องในบ้านนะคะเครื่องแรกจะเป็นเครื่องเล็กจริงๆเอาไว้ล้างแก้วพวกจานชามมันอาจจะคาวเนาะหรือบางวันที่เราไม่ได้ล้างแก้วอะไรอย่างเงี้ยวันไหนเรามีจานแค่แบบ3-4 ใบเราจะล้างมือแล้วก็เอามาตากตรงนี้ได้เป็นที่พักจานได้ด้วยเลิศสุดของห้องนี้น่าจะเป็นตู้เย็นความตู้เย็นซัมซุง4 ประตูอันนี้ไม่ได้อยากให้แต่ก็ต้องยกให้เพราะว่ามันใหญ่เกินเอาไปด้วยไม่ได้นะเชื่อมต่อกับแอป Smart Things ใน Samsung ถ้าใครใช้ Samsung เนาะมันจะรู้เลยว่าในตู้เย็นเหลืออะไรบ้างขาดอะไรบ้างนะคะเช็คได้แล้วหน้าจอตรงเนี้ยเหมือน iPad เครื่องนึงอะค่ะทำกับข้าวไปเปิดเพลงไปเช็คอีเมลคือทำจากมือถือได้หมดเลยนะคะแล้วก็มันจะมีปุ่ม setting ให้เราเซตว่ามันแบ่งกันเป็น4 ห้องใช่ไหมคะด้านบนเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ด้านล่างตรงน้ำแข็งด้านนี้เอาเป็นห้องแบบว่าเก็บเนื้อหรือเก็บเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเครื่องนี้ผลิตน้ำแข็งผลิตน้ำดื่มได้เองนะคะโดยจะมีเครื่องกรองอยู่ตรงกลางเนี่ยและประตูตัวนี้เปิดได้2 ชั้นอันนี้ชั้นแรกเปิดแค่เครื่องดื่มใช่ไหมอีกชั้นหนึ่งก็คือเปิดเข้าไปเจอกับด้านในเครื่องกรองน้ำในห้องครัวก็จะมีตรงนี้เป็นของสตีเบลโยกอะไรอย่างเงี้ยทำกับข้าวก็โยกไปห้องครัวก็จะประมาณนี้ตู้ด้านบนด้านล่างก็เก็บของได้แบบจัดเต็มติดแอร์ซัมซุงไว้ให้ในครัวทำกับ
ข้าวแบบเย็นๆฉ่ำๆนะคะไม่ต้องร้อนอะไรเนาะถัดมาก็จะเจอกับโซนซักล้างอันนี้ทำไว้กั้นกลิ่นแต่ว่าด้วยความที่เรามีที่ดูดควันด้วยความที่เรามีหน้าต่างที่เปิดแอร์เปิดพัดลมได้คือบ้านเนี้ยไม่ได้กลิ่นอาหารส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นตดเป็นกลิ่นตดมากกว่า ที่จะได้กลิ่นกันเดินถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนซักล้างอีกโซนนึงอ่ะเจอห้องน้ำก่อนเลยห้องน้ำห้องนี้จริงๆเป็นห้องน้ำของแม่บ้านแต่ว่าหยาดไม่ได้มีแม่บ้านมาอยู่ประจำก็จะเป็นผู้จัดการก็จะเป็นห้องประจำของเขาที่เขาเอาไว้ขี้เยี่ยวอะไรแล้วก็บางทีก็ลืมกดบ้างอะไรบ้างอ๋อห้ามบอกแซวเล่นๆว่าแบบมาขี้ไว้แล้วก็ไม่กดอะไรไม่มีเนาะ ไม่มี เรื่องเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องขำๆโอเคก็ห้องนี้ไม่ได้บิวอินอะไรเยอะมากนะคะอยากเปลี่ยนแค่กระจกให้อันนี้ให้มันดูไอตัวกระจกที่ติดใหม่คือตกลงจะขายบ้านแล้วนะเรียบร้อยแต่ก็ติดกระจกใหม่ก็ติดมูลี่ให้มีม่านกั้นอาบน้ำตรงนี้ให้ส่วนอื่นๆก็คือของเดิมของโครงการไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรคือคำว่าจัดเต็มอะคือจัดเต็มจริงๆแม้กระทั่งโซนซักล้างเราก็ไม่ปล่อยตรงนี้คือตู้บิวอินนะคะเอาไว้ใส่พวกแชมพูคือด้านในคือรกมากน้ำยาอะไรเยอะมากแต่เราก็ทำตู้ขึ้นมาเพื่อความสวยงามโซนซักล้างตรงนี้คือร้านซักผ้าน่ะยังเครื่องไม่ใหญ่เท่าบ้านฉันเลยด้านล่างเป็นถังซักประมาณ16 กิโลข้างบนน่ะแต่นี่เป็นเครื่องอบแล้วผ้าแห้งแต่ไม่กรอบยังนิ่มแล้วไม่พอนะพอเราอบเสร็จอะขี้ฝุ่นทุกอย่างอะไล่ฝุ่นมันจะมาอยู่ตรงนี้เกาะเป็นแผ่นๆเลยก็คือมันจะหลุดออกมาจากเสื้อผ้าเราแหละอันนี้เป็นเครื่องอะไรเอ่ย หายลายจืดหายลาย หีบสมบัติเป็นเครื่องซักสูตรหรือเขาเรียกว่า Air Dresser ของ Samsung เป็นตัวใหม่ Air Dresser คืออะไรเอาไว้ซักสูตรหรือเสื้อผ้าที่มันแบบบอบบางไม่สามารถเอามาปั่นมาขยี้ชุดเรามันเวอร์วังใช่ไหมมันไม่สามารถเอามาปั่นในเครื่องนี้ได้แล้วก็ซักในเครื่องนี้ก็คือห้อยไว้เลยแล้วก็มันจะมีระบบแบบมันจะพ่นไอ้น้ำแบบร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป่าแห้งให้คือเดินออกมาจากเครื่องซักผ้าเมื่อกี้ใช่ไหมคะหยาดก็ทำประตูบานเลื่อนไม้แบบนี้ไว้ให้ซึ่งใครจะปิดก็ได้เพื่อว่ากั้นกลิ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆก็ไม่ค่อยได้ปิดไม่ได้อะไรก็เปิดไว้เพื่อให้มันโล่งๆนะคะฝั่งนี้จริงๆก็คือเป็น outdoor เหมือนกันแต่ว่าอยากติดหลังคาแล้วก็ปูพื้นอะไรให้ใหม่หมดเลยเพื่อเป็นโซนซักล้างแบบที่ไม่ต้องออกไปตากผ้าข้างนอกตรงนี้เป็นโซนเก็บของบางส่วนที่แบบว่าในครัวมันรับไม่ไหวก็จะโอนมาฝั่งนี้แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องกรองน้ำของ Stiebel นะคะบ้านนะถ้าจะให้สวยอย่าลืมกรองน้ำมันจะกรองทั้งกลิ่นสารเคมีที่มากับน้ำตะกอนอะไรต่างๆคือเอาเป็นว่าน้ำแบบสะอาดอะถังข้างหลังจำได้ไหมคะที่เมื่อกี้ที่เห็นมันก็จะผ่านเครื่องนี้แล้วก็ทะลุเข้าไปทุกส่วนของบ้านโซนนี้บิวอินให้เพิ่มเติมก็คือก่อปูนขึ้นมาตรงนี้เลยเพื่อให้ล้างจานแบบวันไหน ส่วนล้างหนัก โซนล้างหนักวันไหนปาร์ตี้แบบโอ้โหบ้านละห่ำก็คือใช้โซนนี้ได้เลยส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้ามุมนี้นะคะมี2เครื่องแรกด้านบนเป็นเครื่องซักผ้าเช็ดเท้าซักผ้าเช็ดเท้าคือใช้เครื่องนี้ซักเสื้อผ้าที่ใส่คือใช้เครื่องนู้นเพราะบางทีมันอาจจะฝุ่นหรือแบคทีเรียอะไรมันอาจจะแบบเล็ดลอดนึกออกไหมก็แยกมาเลยตัวนี้คือ10 กิโลแล้วก็เครื่องด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานอันนี้ขนาดใหญ่นะคะล้างจานได้แบบ70-80 ใบอันนี้คือแบบสบายมากมีปาร์ตี้แบบ10-20 คนคือไม่ต้องล้างจานเองอันนี้ก็มีไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ราวตากผ้าอันนี้ภาคภูมิใจมากนะคะเพราะว่า1ไม่ต้องออกไปตากข้างนอกไม่ต้องโดนฝนโดนแดดโดนอะไรแต่ว่าใส่หลังคาเป็นสีใสเพื่อให้แดดลงมาถึงผ้าแห้งแล้วก็ไม่อับก็อยากติดพัดลมดูดอากาศให้ด้วยฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างของบ้านเนี่ยเรียดคิดมาหมดแล้วว่าเราตั้งใจจะอยู่แบบเอาให้สบายเลยเรากะจะไม่ไปไหนแล้วอะไรเงี้ยฉะนั้นใครที่มีครอบครัวรู้สึกว่าทำงานกรุงเทพก็ได้ใกล้ๆหรืออยู่ในโซนปทุมธานีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเข้ากรุงเทพแค่20 นาทีอ่ะมันใกล้นิดเดียวแล้วเราไม่ต้องเจอรถติดเพราะว่ามันขึ้นทางด่วนแป๊บเดียวเดี๋ยวไปดูชั้น2กันค่ะก่อนไปชั้น2อีกนิดนึงค่ะตัวนี้เป็นห้องเก็บของบ้านหลังนี้มีห้องเก็บของประมาณ3 ห้องมันจุของได้เยอะมากบางคนบอกอุ้ยทำไมบ้านสวยจังเลยจัดบ้านได้แบบอย่างแบบเรียบร้อยเพราะว่าอะไรก็เราให้มันมุมรกอ่ะให้มันมาอยู่ตรงนี้ที่เดียวแล้วส่วนในตัวบ้านมันก็จะได้สวยมีระเบียบอะไรไปนะคะ3 2 1ณจุดนี้คุณอยู่ในห้องออฟฟิศนะคะห้องนี้คือจริงๆแล้วมันเป็นห้องนอนอีกห้องนึงที่โครงการเขาทำไว้ให้แต่ว่าอย่าทำเป็นห้องออฟฟิศไปเลยตัวพื้นเนี่ยลาดอีพ็อกซี่สีขาวเพื่อให้ทำความสะอาดง่ายแล้วก็เวลาถ่ายรูปถ่ายได้สีไม่เพี้ยนโต๊ะทำงานนะคะทั้งเก้าอี้ทั้งโต๊ะเป็นแบบสุขภาพเอนนอนได้ปรับได้ทุกอย่างคือนั่งนานๆแบบ 2-3 ชั่วโมงก็คือไม่ปวดหลัง ด้านหลังตัวนี้ก็เป็นตู้บิวอินถัดมาฝั่งนี้อีกห้องนึงคือห้องด้านในตรงนี้มันเป็นส่วนนอกบ้านก็บิวอินเพิ่มใส่เป็นบล็อกแก้วตรงนี้เพื่อให้บริเวณตัวนี้ยังเก็บของได้เพิ่มเก็บของได้เยอะแล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของบ้านแล้วก็ติดเป็นพัดลมดูดอากาศให้ใช้งานแบบคุ้มมากแล้วก็ฝั่งนี้ก็เก็บของเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมีโซนชาร์จแบตให้คือพวกสายไฟพลุงพลังอะไรเงี้ยก็จะมารวมกันตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็พอจัดเข้าไปก็เป็นระเบียบมากแล้วก็มีติดแอร์ตรงนั้นให้1 เครื่องต่อออกมาจากห้องทำงานนะคะก็จะเจอกับบันไดซึ่งประตูตรงนี้เป็นประตูทางเข้าบ้านมาจากโรงจอดรถพอเราจอดรถลานจอดรถเราก็เดินเข้าตรงนี้ได้เลยใต้บันไดจริงๆโครงการเขาทำเป็นเหมือนแบบประตู2 บานเล็กๆแต่ว่าอยากว่ามันเก็บยากก็เลยสั่งรื้อแล้วก็ทำเป็นเลื่อนแบบนี้เอาไว้สำหรับใส่รองเท้าซึ่งประโยชน์คือ1สวยงามเป็นระแนงระบายอากาศนะคะรองเท้าไม่อับใส่รองเท้าได้เยอะนะคะทั้งส้นสูงผ้าใบอะไรใส่ได้แบบจัดเต็มส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้น1บ้านนี้มีทั้งหมด5 ห้องน้ำด้วยกันนะคะประตูกรุเพิ่มให้เป็นเนื้อไม้แท
แท้มีชักโครกมีเลนชาวเวอร์ให้อันเนี้ยติดเครื่องทำน้ำร้อนหรือว่าทำน้ำอุ่นไว้บนฝ้าเพราะฉะนั้นมันจะไม่เห็นตัวเครื่องดูไม่รกลุงลังมีตู้เก็บของตรงนี้ให้เรียบร้อยอะไรที่มันรกของใช้ต่างๆก็ยัดเข้าไปในตู้นะคะท็อปหินตรงนี้ก็เป็นหินคริสตัลไวท์ทำความสะอาดง่ายค่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้เห็นไหมจอดรถปุ๊บเดินเข้ามาในบ้านจากประตูนี้แล้วก็ประตูเป็นแบบดิจิตอลดอร์ล็อกสแกนนิ้วมือก็ได้ใส่รหัสได้ใส่กุญแจได้พื้นเป็นพื้นปูนขัดราดชันถือของหนักๆมาใส่รถเข็นลาดขึ้นได้บ้านไหนมีคนชราคนพิการหรืออะไรเงี้ยที่ต้องการใช้รถเข็นก็ลากขึ้นบ้านได้เลยสะดวกไม่ต้องมีบันไดอะไรให้วุ่นวายส่วนห้องนี้คือรกมากอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่ว่าจะบอกว่ามันเป็นห้องเก็บของที่ใหญ่มากๆอะไรที่รกๆงานสวนฟางปุ๋ยดินอะไรต่างๆที่อยากปลูกผักอยากก็เอามาเก็บตรงนี้ได้เลยค่ะถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้นะคะตอนนี้คุณมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะเพราะว่าชั้น1เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะขึ้นไปที่ชั้น2แล้วทำไมต้องมานั่งตรงนี้พูดเลยว่าเหนื่อยแค่เดินรอบบ้านก็คือเหนื่อยแล้วไม่ใช่ค่ะฮัลโหลไม่ใช่ค่ะไอ้บอยูใส่นี่สิ่งนี้คือรอกยกโคมไฟค่ะคุณผู้ชมค่ะข้างบนมีโคมไฟใช่ไหมคะเวลาหลอดเปลี่ยนคุณทำไงแล้วบันไดอามาจะยากขนาดนั้นผู้หญิงตัวเล็กๆจะให้ไปปีนบันไดดิฉันก็เลยติดรอกยกโคมไฟให้แล้ววิธีการใช้คือแค่กดรีโมทปุ๊บดูนะชันเดเลียเห็นไหมจะเรียนล่วงลงมาเลยค่อยๆมาแบบสมูทโคมไฟตกลงมาปุ๊บเราก็เปลี่ยนหลอดไฟซ่อมจะเปลี่ยนจะอะไรอันนี้เป็นอันเดียวกับที่ประตูรั้วอัตโนมัติ Home Expert นะคะเขาเป็นเจ้าของเดียวกันประตูรั้วก็สั่งผ่านรีโมทได้สั่งผ่านโทรศัพท์มือถือได้เหมือนกันเวลาเข้าออกบ้านไม่ต้องแบบฝนตกจอดรถหน้าบ้านแล้วไม่ต้องมาลากอะไรอย่างเงี้ยไปขึ้นไปชั้น2ค่ะเดินขึ้นมาก็จะเป็นชั้น2ตรงนี้ก็ติดม่านให้เรียบร้อยแล้วนะคะขึ้นมาชั้น2อย่าทำหิ้งพระไว้ตรงนี้ส่วนนี้ให้แค่หิ้งไม่ได้ให้พระเนาะเทวดาต่างๆอาจจะต้องนิมนต์ท่านไปอยู่บ้านใหม่กับหยาดด้วยนะคะส่วนนี้เป็นส่วนห้องรับแขกหรือว่า living ห้องที่2ของบ้านตรงนี้ยังไม่ได้มีใครมาอยู่เพิ่มก็เลยยังไม่ได้ทำทีวีแต่ว่าจริงๆตรงนี้ก็ติดทีวีเพิ่มได้ใส่โซฟาได้ติดแอร์เพิ่มได้หรืออยู่กันหลายคนมากจริงจะกั้นเป็นห้องอีกห้องนึงก็ยังได้เพราะว่าห้องมันกว้างมากๆเลยแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยหยาดยังไม่ได้ทำอะไรก็คือเอามีโต๊ะญี่ปุ่นตั้งไว้มีติดพรมไว้มีเบาะตรงนั้นด้านบนหยาดก็ทำเป็นเก็บของคือที่สวยของบ้านหลังนี้คือตรงนี้นะคะคือมันจะเห็นวิวสวนพอเรามองต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยทั้งตอนเย็นตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้บรรยากาศของเรามันสดชื่นพอตกตอนเย็นมานั่งมองพระอาทิตย์ตกแสงสวยๆกระทบกับท้องฟ้าต้นไม้อะไรมันก็ร่มรื่นดีชั้นบนนะคะจะมีห้องทั้งหมด3ห้องมีห้องนอน2แล้วก็ห้องแต่งตัว1ซึ่งในห้องแต่งตัวอยากก็ทำห้องน้ำไว้ให้ด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกบ้านนี้มี5ห้องน้ำด้วยกันห้องนี้ก็จะตกแต่งเป็นสีขาวดำเหมือนกันกระเบื้องก็จะใส่เป็นกริดเป็นอะไรให้มันดูมีความแบบว่าอบอุ่นน่ารักอะไรเงี้ยเรนชาวเวอร์เหมือนเดิมห้องนี้ไม่ได้กั้นกระจกอาบน้ำเพราะว่าอยากให้ห้องดูกว้างแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่ได้อาบน้ำที่ห้องนี้อยู่แล้วนะคะปรับอุณหภูมิผ่านตรงนี้ได้เลยยกซ้ายเย็นยกขวาร้อนอย่าพลาดนะแต่อันนี้นะคือเครื่องทำน้ำร้อนของสติเบลน่ะดีมากเราปรับอุณหภูมิได้บางคนชอบแบบโอ้โหร้อนจัดเลยก็ปรับไว้ร้อนจัดเลยแล้วก็เคาน์เตอร์ตัวนี้ก็ติดหินคริสตัลไว้ให้กระจกก็จะเป็นเนี่ยรูปร่างตามสไตล์ของเจแปนิสเขาอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถดื่มน้ำบนชั้น2ได้ด้วยก็คือมีเครื่องกรองน้ำตรงนี้ให้นะคะเป็นของสติเบลรุ่นเนเจอร์และนี่คือ walk-in closetแป๊บนึงนะเสียงเชียร์เมื่อกี้มันเสียงหอนมากเลยห้องนี้จริงๆเป็นห้องนอนอีกห้องนึงมันเลยมีห้องน้ำไงยังไม่ได้มีการบิวอินอะไรเลยอยากแค่ซื้อพวกชั้นวางอะไรเงี้ยประกอบแล้วก็วางแล้วก็มีโต๊ะรีดผ้าให้ตรงนี้มีกระจกฟูลไฮท์เอาไว้ให้ตากล้องส่องดูตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเห็นตัวเองฉ่ำนะแล้วเดินเข้ามาอีกห้องนึงเป็นห้องที่อยากภูมิใจมากก็คือห้องนี้เมื่อก่อนห้องเนี้ยมันเป็นระเบียงหลังบ้านอะฉันก็ไม่รู้ว่าเขาทำไว้ทำไมแต่ดูสิคืออยากสามารถก่อเป็นห้องในอีกห้องนึงแล้วใส่เสื้อผ้าได้เป็นโอ้โหหลายร้อยตัวเนาะเกือบ1,000 ตัวในห้องเนี้ยคือเหมือนได้ห้องเพิ่มอีกห้องนึงก็อยากบิวอินตู้อะไรไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะมีทั้งตู้ใส่ของลิ้นชักมีไฟเส้นตรงนี้มีเก้าอี้เบาะนั่งแต่งหน้านั่งแต่งตัวอะไรสวยๆได้เลยตู้เสื้อผ้าเนี่ยอย่าทำเป็นสีขาวแล้วก็มีกั้นไว้ให้เลยเป็นสัดส่วนเพื่อให้มันใส่เสื้อผ้าได้เยอะๆชั้น1ก็ใส่ได้ชั้น2ก็แขวนได้แล้วก็เสื้อผ้าที่แบบยาวๆก็จะเป็นฝั่งนี้ใครที่เสื้อผ้าเยอะหรือบ้านมาอยู่ด้วยกันหลายๆคนก็เอาเสื้อผ้ามารวมกันตัวนี้ได้แบบสบายมากๆเลยค่ะแล้วก็มีติดแอร์ให้ด้วยแอร์ของ Samsung ที่อยากติดรอบบ้านจะเป็นวินฟรีเย็นสบายทั้งบ้านเลยค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูว่าเวลาแบบแต่งหน้าช่างหน้าช่างผมมาก็จะฟีลประมาณนี้หรือแบบถ้าเหงาก็นั่งหมุนเก้าอี้เล่นอะไรเงี้ยเงาอยู่บ้านอะไรว้าย
อันนี้เป็นตู้หูนะคะเก็บของบิวอินใส่ไฟเส้นให้โอ้ยตอนทำบ้านฉันจะทำตู้เลิศๆฉันจะเอาไว้ใส่กระเป๋าชีวิตอ่ะมีกระเป๋าอยู่3ใบแล้วไม่เคยได้ออกมาใช้ด้วยคืออยากทำสลับบานเปิดกับบานทึบอย่างนี้คือบานใสๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้ห้องดูโปร่งแล้วก็เห็นไฟข้างในมันก็จะดูลักชัวรี่ดูสวยแต่อันไหนที่มันรกมากจริงๆอ่ะเราก็ใส่บานทึบแบบอุปกรณ์อย่างเงี้ยที่เราแบบไม่อยากให้เห็นจะดูแบบดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นค่ะในส่วนนี้เป็นของส่วนของห้องนอนแขกนะคะคุณผู้ชมค่ะคือกะว่าเพื่อนมานอนทีมงานมาเมาปาร์ตี้แฮงอะไรก็ว่ากันไปนอนนี่ไอตอนก่อนจะซื้อนะทุกคนเชียร์อุ้ยแม่ทำเลยเดี๋ยวหนูมานอนพ่อแม่ฉันก็ลูกทำเลยเดี๋ยวแม่มานอนไม่มีใครมาสักคนมีทีวีให้มีเครื่องฟอกอากาศมีคือตกแต่งห้องนี้สวยมากคือบางคนเดินเขาบอกว่าสวยกว่าห้องที่ฉันนอนเองก็จะมีเตียงนอน6 ฟุตให้มีไฟแล้วบนเนี้ยก็คือบิวอินผนังด้านบนเนี้ยคือติดหลังจากที่รู้ว่าจะต้องขายบ้านเราด้วยนะคะวันที่คุณดูวิดีโอแล้วคุณเดินเข้ามาดูบ้านอาจจะไม่ใช่แบบนี้อาจจะมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมที่เวอร์กว่านี้แต่ไม่ได้บวกเงินเพิ่มนะคือทำด้วยความชอบจริงๆเตียงก็บิวอินเก็บของได้ลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ยเก็บของได้หน้าไม้เนี่ยเป็นไม้จริงมันดูแลยากกว่าลามิเนตไหมก็นิดหนึ่งเจอน้ำเจออะไรเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบถ้าเจอไฟคือจบเลยส่วนหวายนี่ก็เป็นหวายจริงเป็นหวายของกามิกาเซ่ด้วย ไม่ใช่ขอร้องนิดเดียวห้องนี้ขอนิดเดียวไม่ขอเยอะอย่าแน่เอาไม้แขวนมาห้อยนี้ซึ่งคนที่ชอบทำคืออีโลเคิลฉันก็ทำราวไว้ในตู้แบบก็เอาไปห้อยในตู้รู้หรอปะทั้งบ้านเนี้ยติดมุงลวดไว้ให้แล้วติดทุกรูไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างหรือประตูช่องระบายอากาศอะไรติดหมดเผื่อวันไหนเราอยากทำความสะอาดเราอยากจะเปิดรับลมรับแอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถยังมีมุงลวดเพราะว่าอยากเป็นคนที่กลัวพวกแมลงจิ้งจกอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ให้เข้ามาอยู่ในบ้านเลยนอกจากตู้เสื้อผ้าตัวนี้ก็ยังทำเป็นตัวเครื่องแป้งตัวนี้ให้ด้วยนะคะมีมูลี่เอาไว้ให้รับแสงอะไรอย่างนี้ลิ้นชักเอาไว้ให้เก็บของคือบ้านคนน่ะคืออยากเป็นคนของเยอะเนาะฉะนั้นอ่ะจะใส่ใจเรื่องตู้เก็บของมากๆเพราะว่าเราอยากให้บ้านสวยจะรกก็รกในตู้เราของเราจัดไว้อะไรอย่างเงี้ยให้เป็นระเบียบแล้วก็ห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำให้นะคะห้องน้ำเนี้ยก็ตกแต่งสไตล์เหมือนกับห้องนี้เลยก็คือเป็นงานสีขาวแล้วก็สีไม้บวกกับอิสเซอรี่พวกสุขภัณฑ์จะใช้เป็นสีดำห้องนี้ก็จะมีชักโครกให้มีเรนชาวเวอร์มีน้ำอุ่นแบบฝังฝ้าเหมือนเดิมมีปลั๊กไฟคืออยากใส่ปลั๊กไฟให้ทุกห้องน้ำทุกห้องน้ำมีปลั๊กไฟแล้วก็ตู้ไม้นี้ก็ทำไว้ให้แบบสวยงามเก็บของที่มันแบบรกๆอะไรอย่างนี้ได้มีช่องระบายอากาศมีราวไว้ตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยต่อไปดูห้องมาสเตอร์กันค่ะและนี่ก็คือห้องมาสเตอร์เบดรูมค่ะทุกท่านค่ะเป็นห้องที่ฉันเนี่ยใช้หลับพักผ่อนนะคะในทุกๆวันเลิฟมากๆเตียงนอนนะคะทั้ง2ห้องทั้งห้องหยาดแล้วก็ห้องนั้นเป็นเตียงยางพาราอันนี้ให้ด้วยซึ่งก็เสียดายอยู่นะเตียงยางพารา 100% น่ะมันเหมาะกับคนที่1เป็นภูมิแพ้2ปวดหลังอันนี้พูดเลยว่าดีขึ้นจริงๆห้องนี้อยากแต่งแบบเรียบๆเลยเพราะว่าเป็นคนแพ้ฝุ่นจะไม่ให้มีของอะไรเยอะเลยในห้องโดยเฉพาะพวกผ้าอะไรเงี้ยเตียงกับโต๊ะข้างเตียงเนี่ยอยากสั่งทำเป็นเซตเดียวกับโต๊ะไดนิ่งโต๊ะทานข้าวก็คือเป็นไม้สักจากช่างมาเถอะมันเรียกยากลิ้นมันเริ่มพันกันละโต๊ะตรงนี้ด้วยนะคะมานั่งตรงนี้อันนี้ก็สั่งทำมาปลายเตียงมันมีพื้นที่เยอะอยากก็เลยทำเป็นตู้เสื้อผ้าบิวอินซึ่งจุเสื้อผ้าได้อีกเยอะมากๆนะคะแล้วก็ทำให้ผนังมันดูมีอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยฮวงจุ้ยเขาไม่ให้ติดกระจกที่มันเป็นกระจกเงาสะท้อนใช่ไหมเลยใส่เป็นกระจกลูกฟูกแทนยังดูโปร่งดูอะไรอยู่แต่ว่าได้ความสวยงามด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จริงๆมันเป็นส่วนนอกบ้านเพื่อเอาไว้แบบคุณบางคนตื่นมาเช้ามาเปิดดูระเบียงแต่คือนึกออกมาประเทศไทยมันไม่ได้อากาศมันไม่ได้เย็นขนาดนั้นอยากก็เลยทำให้มันเป็นแบบปิดเลยก็คือใส่ฝ้ากั้นกระจกใหม่เพิ่มคือคุณสามารถใช้ห้องนี้ทำอะไรก็ได้ตอนแรกอยากว่าจะทำเป็นห้องดูหนังแต่ปรากฏว่าเราก็ดูหนังชั้น1เราไม่ขึ้นมาแล้วใครที่มีลูกมีเด็กอยากนอนห้องเดียวกับพ่อแม่แต่อยากแยกเตียงกันเพราะบางทีพ่อกับแม่ก็อาจจะแบบว่าฮาจูฮัรจุกรูกันอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกมานอนนี้ได้ยังอยู่ในความดูแลของเราแต่ว่าแค่แยกกันใช้แอร์ตัวเดียวกันได้จากห้องนอนมาสเตอร์ตรงนี้เลยแล้วก็อันนี้เป็นวิวสวนก็จะเห็นสวนแบบนี้เลยบรรยากาศดีนะโครงการนี้คืออยากชอบมากตรงที่1มันเงียบสงบ2ถนนใหญ่3คือมันไม่วุ่นวายคนที่อยู่ส่วนใหญ่ก็จะมีครอบครัวแล้วบางคนก็เกษียณแล้วมีลูกมีหลานตอนเย็นเขาก็จะพามาเดินนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วโครงการเขาทำดีมากคือเขามีแบบว่าปลูกพืชสวนครัวตอนเย็นมันก็จะเป็นคอมมูนิตี้เล็กๆที่แบบว่าชวนกันมาเก็บผักของโครงการไปกินกันทำหมูกระทะหน้าบ้านด้วยกันแล้วก็จะมีกลุ่มหมู่บ้านเอาไว้คอยแบบว่าสอดส่องดูแลเวลามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาหารือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถัดจากเตียงนอนนะคะหยาดก็
จะกั้นห้องตรงนี้เอาไว้เป็นห้องแต่งตัวแล้วก็ข้างหลังเป็นห้องน้ำใส่เป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้นะเพื่อประหยัดพื้นที่แล้วก็เพื่อความสวยงามแล้วก็ประโยชน์อย่างหนึ่งคือกั้นแอร์ไม่ให้แอร์ออกไปห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเดินเข้ามาก็จะเจอกับตู้เสื้อผ้า walk in อันนี้จะใส่พวกของใช้ประจำวันที่ใช้บ่อยๆเสื้อผ้าก็จะเป็นพวกชุดนอนที่เราแบบไม่อยากจะเดินออกไปหยิบตรงห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยก็ใช้ตรงนี้ได้เลยหยัดก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ไว้ให้โต๊ะเครื่องแป้งเนี้ยก็เป็นเซตเดียวกับตู้พวกนี้เลยมีกระจกฟูลไฮให้อันนี้ถึงเพดานเลยความเก๋คือเลื่อนได้จ้ะวันไหนตื่นเช้ามาอยากแต่งหน้าตอนเช้าอยากได้แสงธรรมชาติก็เลื่อนเปิดติดมูลี่ให้ด้วยมีกระจกให้เปิดออกไปรับลมได้ของพวกนี้หยัดอาจจะต้องเก็บไปเพราะเป็นของใช้ส่วนตัวเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะทิ้งโต๊ะทิ้งอะไรไว้ให้แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบมากก็คือว่าอยากให้เขาทำปลั๊กไฟไว้ในลิ้นชักแบบนี้เลยพวกสายไฟต่างๆเครื่องใดผมเครื่องทำผมคุณจะมีเยอะแค่ไหนคือยัดลงไว้ในลิ้นชักแบบนี้เลยมันจะไม่มีเป็นพวกสายไฟระเกะระกะอะไรตามพื้นอันนี้คือคิดมาอย่างดีแล้วก็ทำไว้ให้แบบสวยงามเลยด้านนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำของห้องนอนมาสเตอร์เนี่ยจะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยแล้วหยัดก็ต่อเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นไว้แล้วก็กระจกก็ใหญ่โตมโหฬารตรงนี้ก็ซิงค์อะไรต่างๆก็เปลี่ยนให้มันแบบว่าเป็นซีรีส์สีดำสวยๆฝั่งนี้ก็จะใส่เป็นกระจกกั้นอาบน้ำให้นะคะแบบนี้กระเบื้องนะคะในห้องน้ำส่วนใหญ่อยากจะใช้เป็นกระเบื้องกันลื่นแล้วก็เป็นกระเบื้องที่แบบว่าป้องกันพวกเชื้อราอยากล้างห้องน้ำแบบเดือนนึงล้างแค่ครั้ง2 ครั้งเองอะเพราะว่ามันไม่ค่อยเป็นคราบชักโครกเป็นชักโครกไฟฟ้าสามารถกดเป็นน้ำเย็นน้ำอุ่นได้เป่าลมได้ใครที่อาบน้ำรู้สึกว่าเขินอะไรอย่างเงี้ยก็ดิฉันทำกระจกกั้นอาบน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเวลาอยู่คนเดียวก็ไม่ได้กั้นไม่ได้อะไรก็เปิดแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะแต่ว่าทำไว้ให้เพื่อความสะดวกนะคะครบเรียบร้อยแล้วนะคะทุกซอกทุกมุมบ้านหยาดนะคะอย่างที่บอกว่าอยู่ครบมาแล้ว1 ปีก็ยังแฮปปี้แล้วก็ยังรักบ้านหลังนี้มากๆนะคะตามหาเจ้าของบ้านหลังใหม่นะคะในราคา 17.5 ล้านบาทใครที่ชื่นชอบการตกแต่งบ้านสไตล์นี้นะคะก็เข้ามาดูบ้านจริงได้เลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย